他自己做的，他说哦，像这个也用大概3个月。那多少钱是台药？这个啊，这个如果定做的话是这个价格490,000490,000ครับ泰铢。对，这个不可以在澳洲，不可以在室外，只可以放在室内吗？室内ที่ว่าไว้ข้างนอกขึ้นสนิมไหมพี่หรือว่ามันไว้ข้างนอกข้างในได้ไหม อันนี้ข้างนอกได้ครับเพราะว่าเป็นสีรถยนต์ครับเราพ่นกันสนิมแล้วค่อยพ่นสีจริง 在外面也可以，室外也可以，因为它用那个颜色都是那个可以防晒什么的。所以淋到雨它也不会坏。如果这个挺适合贴啊。因为那个颜色都是用那 ยอด 个 เยี่ยมเลย 在车上。啊，色的还可以，我是怕的机械哦，不可以淋。มันจะช็อตไหมพี่ถ้าโดนฝนหรือโดนอะไรอย่างงี้ อ๋ออันนี้เดี๋ยวเก็บใส่ไฟได้ครับ อันนี้คือชอบทำโชว์ 可以收那个电 ครับ 辛苦辛苦，真的是。小的也有，你这个没有。 สุดยอดเลยเมื่อย หาคิดไว้ก็แบบเอาพี่ลูกเดียวเลย สุดยอดสุดยอด ศิลปะเขาถามว่าบริษัทที่มีกี่คนแต่